วันนี้อยากชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องที่หลายคนกำลังกังวลอยู่ลึกๆในใจนั่นคือวิกฤตสภาพภูมิอากาศวิกฤตโลกและอนาคตของมนุษยชาติหลายคนรู้ข่าวโลกร้อนน้ำท่วมภัยแล้งไฟป่าโรคระบาดแล้วเกิดความรู้สึกกลัวเครียดวิตกกังวลหมดหวังหรือโกรธโลกคำถามคือในฐานะชาวพุทธเราควรวางใจอย่างไรเพื่อไม่ให้ความกังวลเหล่านี้ทำลายใจเราแต่กลับเปลี่ยนมันเป็นพลังแห่งปัญญาและความเมตตา 1. พระพุทธเจ้าสอนให้รู้ความจริงก่อนไม่ใช่หนีปัญหาสิ่งแรกที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคืออริยสัจคือการยอมรับว่าชีวิตและโลกนี้มีทุกข์วิกฤตสภาพภูมิอากาศไม่ใช่เรื่องผิดปกติของโลกแต่มันคือผลของเหตุปัจจัยจากความโลภการบริโภคเกินพอดีและการขาดสติของมนุษย์การมีสติไม่ใช่การทำเป็นไม่รู้แต่คือรู้ข่าวรู้ปัญหาโดยไม่ให้ใจจมลงไปกับความกลัวเมื่อใจสงบเราจะมองความจริงได้ชัดเมื่อใจตื่นรู้เราจะไม่ตื่นตระหนก 2. ลมหายใจฐานที่มั่นของใจท่ามกลางข่าวร้ายเมื่อใจเริ่มวิตกกังวลกับอนาคตของโลกพระพุทธเจ้าทรงให้เรากลับมาอยู่กับสิ่งที่แน่นอนที่สุดนั่นคือลมหายใจลองสังเกตดูครับโลกอาจเปลี่ยนแปลงข่าวอาจรุนแรงแต่ลมหายใจเข้าออกยังคงอยู่กับเราตรงนี้ลมหายใจเปรียบเหมือนสมอเรือของจิตใจเมื่อพายุข่าวสารพัดกระหน่ำเรายังมีจุดยึดไม่ให้ใจลอยไปกับความกลัวแค่หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ไม่ต้องแก้โลกทั้งใบในลมหายใจเดียวแต่ขอรักษาใจหนึ่งดวงให้ไม่แตกสลายก่อน 3. ใช้ปัญญาแยกสิ่งที่ควบคุมได้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้พระพุทธเจ้าทรงสอนเรื่องอุเบกขาคือความวางใจอย่างมีปัญญาเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งในโลกได้แต่เราควบคุมได้ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรเราจะบริโภคอย่างมีสติแค่ไหนเราจะไม่เพิ่มความโลภความโกรธความหลงให้โลกอย่างไรความกังวลที่ไม่มีทางออกไม่ใช่ปัญญาแต่การลงมือทำเล็กๆด้วยใจสงบนั่นคือปัญญาในแบบพุทธ 4. การรักษาโลกเริ่มจากการไม่ทำร้ายใจตนเองหลายคนคิดว่าถ้าฉันไม่ทุกข์แสดงว่าฉันไม่ใส่ใจโลกแต่พระพุทธเจ้าสอนตรงกันข้ามคนที่ใจพังจะช่วยโลกได้ไม่นานแต่คนที่ใจตั้งมั่นด้วยสติและเมตตาจะช่วยโลกได้อย่างยั่งยืนการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายการกินอย่างมีสติการลดการเบียดเบียนการปลูกต้นไม้หรือแม้แต่การไม่แชร์ข่าวด้วยความโกรธทั้งหมดนี้คือการปฏิบัติธรรมเพื่อโลกพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราฝึกเมตตาภาวนาเมตตาต่อตนเองเมตตาต่อผู้อื่นเมตตาต่อโลกที่กำลังบอบช้ำแทนที่จะถามว่าโลกจะอยู่รอดไหมลองถามว่าเราจะเป็นมนุษย์แบบไหนในวันที่โลกกำลังทุกข์ถ้าเรามีสติมีปัญญามีเมตตาแม้โลกจะเปลี่ยนแปลงแต่ใจเราจะไม่หลงทางเพราะโลกที่แท้จริงเริ่มต้นที่โลกในใจของเราขอให้ทุกท่านมีสติมีความสงบและเป็นแสงเล็กๆที่อบอุ่นให้โลกใบนี้นะครับ